สวัสดีครับคลิปนี้มาเจาะลึกไฟแช็กไฟฟ้าแล้วก็ลองเปรียบเทียบกับไฟแช็กที่เป็นแบบแก๊สแบบเดิมแบบนี้นะครับแบบที่มีเปลวแบบนี้นะลองดูว่าแบบไหนดีกว่าแล้วคุณอาจจะได้ข้อมูลได้ไอเดียไปซื้อใช้งานนะครับผมซื้อมาทดสอบแล้วก็เอามาใช้งานที่บ้านตัวนี้ซื้อมานานแล้วแหละรู้สึกว่าค่อนข้างดีนะครับชอบตัวนี้ซื้อมาจุดธูปให้เจ้าที่นะครับซื้อมาสแปร์ก็ทั้ง3อันทางซ้ายเนี่ยก็ซื้อมาที่หลังบางตัวเอาไว้พกนะครับก็มาเจอว่ามีข้อดีข้อเสียบางอย่างที่อยากจะเอามาแนะนำเอามารีวิวค้างเอาไว้ในช่อง YouTube เผื่อใครที่ค้นหามาแล้วจำเป็นควรจะได้ข้อมูลก่อนที่จะซื้อใช้งานบางทีอาจจะไม่ต้องซื้อผิดนะครับตัวนี้ผมชอบมากแต่ว่าเขาก็จะพกยากนิดนึงเพราะว่าเขาบวมๆแบบนี้ใส่กระเป๋าไปก็จะเทอะทะนิดนึงแต่ผมรู้สึกว่าเขาดีมากล็อกมาดีตัวเคสเนี่ยเป็นเคสใสอะคริลิกถือว่าเหนียวนะค่อนข้างแข็งแรงนะตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดไฟหลอดครอบเนี่ยแรงมากเนี่ยครับเป็นไฟฉายได้ดีมากๆมีดิมมิ่งมีไฟอยู่3สเต็ปนะครับ3ลักษณะโอเคปิดละนะครับเวลาที่คุณจะใช้คุณก็ต้องปลดล็อกก่อนแล้วก็เปิดเนี่ยเปิดใช้งานแล้วก็กดตรงนี้จะขึ้นบอกสถานะด้วยนะเนี่ยไฟจะอยู่ที่ 100% อยู่ไฟเต็มตรงนี้ก็ดีนะครับตรงนี้จุดแล้วเปลวไฟมาเร็วมากสังเกตดูผมจุดเทียนนะเนี่ยครับเปลวไฟมาเลยถือว่าเยี่ยมครับผ่านจุดธูปก็ได้แต่ว่าถ้าจุดธูปเป็นกรรมเนี่ยก็จะยากนิดนึงเพราะว่าเปลวมาแค่เนี่ยต้องมีตัวล่อมีเทียนมาสักเล่มหนึ่งแล้วก็จุดเทียนแล้วค่อยจุดธูปอีกทีหนึ่งนะครับการจุดกระดาษก็เร็วมากจุดกระดาษนี่ถือว่าฟึบมาเลยลุกเลยนะครับลองทดสอบให้เนี่ยถือว่าถ้าแบบเนี้ยเยี่ยมครับเยี่ยมมากๆเร็วใช้งานได้จริงใช้งานได้ดีปลอดภัยนะครับเนี่ยนะถือว่าเหมาะกับการพกไปเที่ยวไปไหนมาไหนเยี่ยมนะครับเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะไฟแช็กไฟฟ้านะครับตัวนี้สวยด้วยผมซื้อใสๆจะเห็นวงจรข้างในนะครับมาตัวที่2ตัวนี้เป็นตัวที่เห็นว่ามันค่อนข้างที่จะเรียวสวยเหมือนไฟแช็กตัวจริงก็เลยซื้อมาพกพาเนี่ยครับพอขึ้นมาแบบนี้เขาจะมีขดลวดอยู่ตรงนี้มีขดลวดเห็นเป็นก้นหอยนี่คือมันบอบบางมากเลยนะมันเป็นขนลวดบางๆอย่าแย่แรงนะถ้าโดนไปเนี่ยบางทีมันจะขึ้นลงบางทีมันก็เบ้ไปทางนี้บางทีก็เบ้ไปทางนี้นะเพราะมันอ่อนแอมากนะครับการจุดคุณจุดยากนิดนึงตรงนี้เหมาะกับการจุดบุหรี่ถ้าจะจุดธูปเนี่ยพอได้นะครับนี่นะแต่ครั้งหนึ่งก็จะขึ้นมาก็ต้องจ่อเพื่อให้เกิดความร้อนนะเนี่ยยากนิดหน่อยนะครับมาละติดละนะครับเนี่ยยากเลยเขาจะปิดเองตอนนี้สังเกตดูนะผมแย่แรงไปหน่อยเขาโผล่ออกมาด้านนี้ละเนี่ยเขาเพเยออกมาด้านนี้นะครับเขาเบ้ไปทางขวาแล้วนะเนี่ยห่างออกไปละไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบนี้ผมจะลองจุดเทียนนะคราวนี้เริ่มจุดเทียนแล้วครับจุดยากนิดนึงเปลวไฟไม่เข้ามาเขาก็จะควันอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยครับเพราะว่าเขาดับไปแล้วควันนิดนึงเปลวไฟมาเถอะไม่มาครับเนี่ยไม่มาเปลวไฟไม่ขึ้นเหมาะกับการใช้จุดบุหรี่เหมาะกับการจุดเพื่อที่จะให้เหมือนมีความร้อนเฉยๆแล้วลุกไหม้ได้นะครับแต่เปลวมันไม่มาบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ถ้าจะให้ไฟลุกเนี่ยอาจจะรอนานนิดนึงแล้วลุ้นเอานะครับแต่การใช้งานโดยรวมการพกพาก็ดีตัวนี้ชาร์จที่เป็นไมโคร USB เป็นไฟฟ้ามีแบตอยู่ในตัวนะครับพกพาง่ายสำหรับคนที่สูบบุหรี่หรือต้องการไฟแช็กแบบอย่างง่ายก็แบบนี้เลยครับถือว่าโอเคผ่านแต่ก็จะมีข้อจำกัดในหลายอย่างลองเอาข้อมูลไปพิจารณานะตรงนี้ผมลองจุดที่เป็นทิชชู่แล้วบางทีก็ไฟลุกบางทีก็ไม่ลุกนะเนี่ยเล็กๆอย่างเงี้ยผมลองจุดเอาใหม่นะปึ๊บได้ไหมลุกไหมลุกครับได้นะแต่บางครั้งส่วนใหญ่ถ้าแห้งๆเนี่ยได้ถ้าเป็นเปียกๆมีเทียนอย่างเงี้ยอาจจะยากนิดนึงปิดพกพานะครับคราวนี้ตัวถัดมาตัวนี้จะเป็นลักษณะของการจุดเตาบาร์บีคิวหรือเป็นจุดเตาแก๊สที่เราใช้ปืนยาวๆครับแป๊กอย่างเงี้ยที่ลงไปข้างล่างนะครับเปิดแก๊สแล้วแป๊กอย่างเงี้ยก็เป็นทางเลือกนะใช้งานได้ดีตัวนี้เขาชาร์จ USB-C ตรงนี้นะครับเป็นพอร์ตแล้วก็ตัวนี้คือล็อกปลดล็อกคือเปิดใช้งานแต่ยังไม่เริ่มนะพอจะเริ่มต้องกดตรงนี้กดค้างไว้จะเป็นการเริ่มสปาร์คเนี่ยครับการทำงานจะคล้ายๆกับอันนี้มันจะมีคล้ายๆกับเปลวนะครับพลาสมาเนี่ยฟื้บเนี่ยตัวนี้ดีคล้ายๆกันไฟ
ไฟติดเร็วลุกเร็วผมลองทดสอบกับทิชชู่ให้ชมปกติเร็วมากนะครับปึ๊บเนี่ยไฟลุกแล้วเห็นไหมถือว่าเยี่ยมครับแล้วถ้าเกิดเป็นเทียนล่ะจุดเร็วมากปึ๊บเลยเหมือนจริงมากเหมือนไฟแช็กที่เป็นเขาใช้แก๊สมากๆเลยนะครับลองดูอีกทีปึ๊บเนี่ยโอ้ยเยี่ยมไฟลุกแล้วลุกแต่ผมปิดเร็วไปหน่อยนะครับการจุดอื่นๆจุดธูปได้ผมลองมาแล้วนะครับนี่นะแต่อาจจะพื้นที่น้อยไปหน่อยโอเคได้นะติดแล้วนะโอเคนะครับแต่แบบนี้มันพกยากมันยาวก็พกใส่รถไปกรณีที่คุณจะไปขายของเปิดท้ายขายของจำพวกเตาแก๊สในรถที่ต้องการความยาวตัวเนี้ยดีคอมันสามารถงอได้เข้าไปใต้เตาแก๊สได้นะครับหรืออาจจะเป็นใต้เตาอั้งโล่ที่เป็นเตาถ่านอะไรพวกนี้ครับแย่เข้าไปข้างในก็จุดอย่างนี้ก็ได้นะครับถือว่าโอเคมากๆตัวนี้เขาเป็นโลหะนะทนความร้อนได้นะครับถือว่าโดยรวมคือดีนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่การใช้เปลวไฟเนี่ยสู้ตรงนี้ไม่ได้เวลาที่เราจุดเทียนเป็นกำหรืออะไรที่มันเยอะๆเนี่ยตัวนี้ดีกว่าปึ๊บเปลวไฟมันกว้างพอเปลวไฟมันยาวเนี่ยเราสามารถลนได้ดีกว่าถ้าต้องการจะลนเนี่ยต้องเป็นตัวนี้แต่ถ้าเกิดต้องการจุดติดเลยเนี่ยเป็นตัวนี้หรือไม่ก็ตัวนี้นี่คือลักษณะการใช้งานของไฟแช็กไฟฟ้าทั้ง3แบบที่ผมมีจริงๆมีแบบอื่นด้วยนะโดยรวมนะครับถ้าเทียบกันเนี่ยเป็นแบบพลาสมาแบบเนี้ยดีกว่ายิ่งตัวนี้พลาสมาเยอะนะครับเนี่ยเป็นแบบเนี้ยค่อยกันถือว่าเยี่ยมเลยแรงด้วยนะครับนี่นะมันร้อนมากไหม้เลยถ้าเกิดเอาไปใกล้ๆเนี่ยไม่รอดครับเพราะว่ามันร้อนจริงๆตัวนี้เป็นพลาสมา1คู่นะครับเมื่อสักครู่เป็นไขว้นะตัวนี้เป็น1คู่ลองสังเกตใกล้ๆนะครับผมก็จะโชว์ใกล้ๆให้ดูนิดนึงเนี่ยครับพอเปิดปุ๊บพร้อมนะครับเขาจะมีแค่นี้เขาจะสปาร์กอยู่อย่างนี้นะครับมันจะร้อนอยู่ก็ถือว่าแบบนี้ดีกว่าแบบพลาสมาแบบนี้ดีกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นแบบอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่มันเป็นขดลวดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องลุ้นนิดนึงมันแค่ให้ความร้อนนะครับเนี่ยนะให้ความร้อนพอสมควรแต่ดีอย่างหนึ่งคือพอถึงเวลาเขาปิดเองอัตโนมัตินะครับพอถึงเวลาเขาก็จะตัดไฟเนี่ยปึ๊บตัดไฟดับเป็นการยืดอายุแบตเตอรี่ให้ใช้ได้นานขึ้นเหมาะกับการใช้จุดบุหรี่จุดซิก้านะครับพอมันร้อนควันขึ้นแล้วก็ดูดปื๊ดสักพักหนึ่งเขาก็ปิดเองนะครับเป็นไอเดียนะผมเอามารีวิวให้ชมเปรียบเทียบกันให้ชมชัดๆท่านใดที่มีคำถามในใจว่าแบบไหนดีแบบขดลวดแบบนี้หรือแบบพลาสมาแบบนี้โดยรวมเนี่ยพลาสมามันดีกว่ามันแรงกว่าแล้วเปลวไฟมันขึ้นเร็วเหมาะกับการพกพาไปใช้หลายๆประโยชน์นะครับนี่คือเหตุผลที่เอามาให้ชมเพื่อที่จะเป็นข้อมูลไว้ให้ตัดสินใจนะครับถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะทดสอบเพิ่มแล้วมาตอบให้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ